สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Wave Noisy Channel อีกเช่นเคยกันเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็เราจะมาเล่าในท็อปิกในเรื่องเข้าค่ายที่สัตหีบนะทุกคนคือแบบล่าสุดเนี่ยเวฟก็ได้แบบไปเปิดสตอรี่ถ้าเกิดได้ยินเสียงเป็นแมวหรือเสียงอะไรต่างๆก็ขอโทษเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเสียงโทรศัพท์การแจ้งเตือนของเครื่องนี้เองนะคะทุกคนเมื่อวันเสาร์หรือวันไหนนี่แหละผ่านมาไม่กี่วันเองสตอรี่หรือสตอรี่ทั้ง Facebook และสตอรี่ใน Instagram เนี่ยได้แจ้งเตือนมาที่คลังจัดเก็บของเว็บเนาะแล้วมันก็บอกว่าคุณได้ไปที่นี่มา1ปีแล้วอะไรอย่างนี้นะก็คือวันนี้เราจะมาเล่าท็อปิกการไปเข้าค่ายเมื่อปีที่แล้วนะที่สัตหีบหรือระยองอะไรอย่างเงี้ยเว็บก็แบบเข้าไปที่ไลฟ์เนาะก็ไปดูว่าคิดถึงบรรยากาศวันนั้นจังทำไมแบบมันรู้สึกดีแล้วก็แต่ก็แบบเหนื่อยอย่าหาทำก็มันแจ้งเตือนมาเมื่อวันที่แป๊บนึงนะขออนุญาตหาก่อนประมาณวันที่3 เมษายนนะทุกคนวันนี้เราถ่ายคลิปประมาณวันที่9 เมษายนนานมากเมื่อวันที่3เนี่ยเมษาของปีที่แล้วเนาะเราได้เริ่มเดินทางไปที่ระยองที่สัตหีบเวลก็จำชื่อค่ายที่นั่นไม่ได้เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะเป็นค่ายหาดพระมหาเจษฎาราชเจ้านาวิกรัชโยธินอำเภอสัตหีบในรูปนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าเป็นรูปใครก็คือรูปเพื่อนเรานะคะทุกคนทางเรียนเขาถ่ายให้นี่โมเมนต์มากวันนั้นอะเวฟจำได้ว่าวันนั้นอะช่วงนั้นที่จะไปเข้าค่ายมันเป็นก่อนวันที่เวฟจะปัดฉิมที่โรงเรียนเนาะรู้สึกว่าฉันอยากไปแล้วทีเนี้ยมันเป็นใบที่แบบว่าเซ็นอนุญาตจากใบผู้ปกครองใช่ไหมเว็บก็อ่านไปใบมันบอกว่าขอร่วมเชิญนักเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละไปร่วมปลูกป่าอะไรเข้าค่ายกิจกรรม3 วันอะไรสักอย่างนี่แหละ3 วัน 2 คืนแล้วทีนี้เห็นกิจกรรมมันน่าเล่นมากก็คือแบบอยากไปแต่ใจจริงก็คือแบบค่ายทหารตอนแรกก็เอะใจว่าค่ายทหารแล้วทหารก็ต้องคุมสิแล้วทีนั้นเราก็หรืออาจารย์จะแกล้งเราวะหรือจะแกล้งนักเรียนวะให้แบบไปฝึกนิสัยอะไรอย่างเงี้ยมึงพอไปถึงวันนั้นแหละจ้าตอนนั้นดิฉันทำตัวไม่ถูกเพราะว่าตอนที่ไปถึงค่ายลงรถปุ๊บทหารตะโกนรีบเก็บของรีบเอาของไปไว้คือแบบว่าแล้วไงกูจะตายไหมแล้วก็วันนั้นที่ไปใช่ไหมอาจารย์ก็จะแบบว่าพานักเรียนไปเที่ยวก่อนจำได้ไปเที่ยวที่แรกนั่นก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ไปปุ๊บก็สนุกก็แฮปปี้มีสัตว์เดี๋ยวมีรูปอยู่แบบนึง A few moments later เดี๋ยวจะมาเล่าสตอรี่กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะไปเที่ยวก่อนอะไรเงี้ยจำได้ว่าเป็นสถานที่ที่แบบเป็นสวนสัตว์ก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมันนานมากทุกคนวันที่3 เมษายนเนาะมีแผนที่นะอัดว่าเป็นแผนที่ว่าจะไปสวนสัตว์จากลพบุรีเนี่ยไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมง47 นาทีนะแล้วก็ลาดกระบังเป็นคนลงเส้นทางบ่อยมากนี่มาแล้วนี่เห็นไหมฟิลภาพรวมเนี่ยเจอเพื่อนก็คือชนีจ้ะเจอเพื่อนก็คือชนีจ้ะอะไรก็ไม่รู้ว่าถ่ายมั่วซั่วหมดเลยรู้สึกว่าจะเป็นนกอะไรไม่รู้ แล้วก็ยีราฟจ้ะแล้วก็ป้ายบังด้วยเลิศสเปนแตนมากนี่ยีราฟนะคะแล้วก็เจอเพื่อนก็คือแรดค่ะเอาสิเอาไงนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เสือน้อยช่วงนั้นแบบฮิตวลีมากในทวิตเตอร์เสือน้อยค่ะตัวทูชลบุรีหมูเฟียสมากเลยใส่แว่นเฟียสกีมากอยากจะบอกว่าได้โมเมนต์มาเยอะมากการไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะโทรหาเพื่อนคนนึงดีกว่าคือเพื่อนสาวของเรานะคะที่ชื่อว่านีโอก็เป็นหัวหน้ากลุ่มที่เข้าค่ายอีกกลุ่มนึงเนาะเราโทรหานีโอกันดีกว่า Hello girl You can remember the day we went to camp at Satihip together You can remember Yes You can tell me please you have feeling that day เข้าเรื่องเลยเอาเข้าเรื่องเลยเร็วไอตอนไปก็คือแบบตอนบ่ายปุ๊บอากาศก็ร้อนใช่อากาศร้อนแล้วแบบเขาพาไปเขาบอกว่าไปทะเลหัวกูก็คือแบบไปพักผ่อนหย่อนใจใช่จะรู้ว่าจะไปแบบปล่อยใจที่ทะเลที่ไหนได้มึงเล่าค่ะต่อไปค่ายทหารภาพในหัวกูคือมีติดทะเลอะไรปะหอพักติดทะเลอะไรพักติดทะเลพอไปจริงๆก็คือค่ายทหารจริงๆร้อนไม่ไหวไปวันนั้นคือแบบตุยนะกระเทยบางคนนะจะบอกว่าตุยนะกูจะบอกว่าวันนั้นที่กูไปมึงจำได้ไหมมึงจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมที่ไปวันแรกรถมาถึงค่ายทหารแหละโอเคค่ายพอได้พอเอากระเป๋าลงไปแล้วกูได้ยินนกหวีดแล้วก็ทหารก็แบบว่ารีบๆหน่อยนะครับโอ้โหตะโกนแบบว่าเหมือนเขาพูดแบบห้าวๆแบบว่า
แบบขู่อะไรเงี้ยตอนแรกแบบกลัวว่าตอนแรกคือแบบว่าทหารจะต้องแบบเขาอาจจะซ้อมให้เราแหละอีเปล่าค่ะยังไงรู้ไหมคะตะโกนใส่เลยค่ะอี ใช่ใช่ แล้ววันที่เราไปอ่ะทหารก็คือมีเพื่อนคนนึงอ่ะที่แบบว่าแอบคุยใช่ไหมมันต่อแถวที่เราจะเอากระเป๋าอ่ะขึ้นห้องพักใช่ไหมมันมีเพื่อนคนนึงอ่ะคุยเว้ยไม่รู้กลุ่มไหนจำไม่ได้มีเพื่อนคุยแล้วก็กลุ่มมึงเหรอ ใช่กลุ่มกู มีเพื่อนคนนึงคุยป้าแล้วทีนี้โดนอมก้อนหิน แล้วเขาก็บอกว่าห้ามเอาก้อนหินออกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเขาก็บอกว่าถ้าวันสุดท้ายของที่เข้าค่ายเอาก้อนหินมาคืนด้วยโหดมากวันแรกก็คือแบบไม่ค่อยมีกิจกรรมเลยป้าจำได้ มีมันจะเป็นแบบให้เล่นเกมอะเป็นบอลอะไรสักอย่างนี่แหละเปลี่ยนโชคไม่ไหว แต่เดี๋ยวพอไปมันไม่ใช่ฟิลนั้นเลยเว้ยคือฟิลแบบโดนขู่เข็นแล้วโดนแบบมันหนักอ่ะมึงค่ายทหารอะมึงคือค่ายทหารก็ไอ้นี่แล้วป่ะ เออ วันแรกมันจะมีตอนกลางคืนให้เราทำอะไรก่อนปะ ตอนคืนเหมือนให้ทำอะไรสักอย่างนี่แหละประดิษฐ์อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้เขามีเหมือนมีกระดาษให้ ใช่ใช่ใช่ จำได้ใช่ใช่ทำห่ออะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ มึงอาบน้ำที่ไหน กูอาบน้ำที่รวมกับผู้ชายเลย แต่กูรู้ว่าพวกมึงอ่ะอาบในห้องน้ำกันแล้วคือในห้องน้ำประเด็นคือ ใช่ มันไม่มีพวกอ่างน้ำไงก็คือค่ายทหารก็คือเข้าใจว่ามันต้องอาบรวมกันแล้วมึงดูสภาพกูร้องไม่ไหวไงร้อนก็ร้อนอีดอกวันนั้นอ่ะกูวันนั้นที่กูไปอาบรวมกูนั่งยองแล้วกูอาบเว้ย เว้ยอาบในห้องน้ มึงอ่ะวันที่สองประเด็นคือวันที่สองใช่ไหม ำก็คือตอนวันแรกก็คือร้อนมากพอตื่นมาก็คือ ตอนตื่นอ่ะเขาเหมือนเราตื่นก่อนเวลาเขาเว้ย ฮะ เหมือนเราตื่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนมั้งแล้วพี่ทหารเขาบอก แล้วพี่ทหารเขาแบบเพิ่งปลุกไว้แล้วคนอ่ะเขาลุกออกจากที่นอนกันหมดแล้วอะ ไปเข้าแถวไอ้ตรงนั้นอะไอ้ตรงร้านที่เราทำกิจกรรมเมื่อคืนนั้นอะเขาบอกว่าให้เราเดินตามเขาไปเป็นแนวแอดเวนเจอร์ฟิลเข้าป่า ฟิลเข้าป่าแล้วเนี่ยป่าที่เราจะไปอะมันต้องขึ้นเขามันต้องเลาะเขาด้วยใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนี่จะบอกว่าทุลักทุเลนะถ้าเป็นแบบไปไหนวะ มีคนเรียก ทุกคนนีโอมันแอบคุยกับเวฟค่ะตอนนี้เพราะว่าที่บ้านมันอะคือคนเยอะมากแล้วทีนี้ก็แบบไม่สามารถคุยกับเวฟต่อได้เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคน A few minutes later. มาต่อไปนะคะท่านผู้ชมขา ขึ้นเขาแอดเวนเจอร์เหนื่อยนะก็คือทางดีๆถามว่าทางดีๆก็มีให้เดินแต่ทำไมคะ ให้เดิน ให้เดินบนเขาค่ะแล้วทีนี้มันจะมีอาจารย์ปะแล้วที่เขาบอกว่ามันมีทางนึงนะที่สามารถไปถึงที่นั่นเร็วมันแบบเป็นสลิงไต่ขึ้นเขา แล้วก็จะเป็นแบบทางปกติ ทางปกติ เขาไปกัน มันมี3ทางนะแต่ทางปกติที่แบบมันง่ายๆคือแบบมันต้องอ้อมนิดนึงอ่ะคือเป็นทางปกติที่ไม่มีอะไรกีดขวางไม่มีเลาะป่านะไปได้แต่เขาไม่พาไปทางที่2ก็คือลัดเขาแล้วก็เลาะปกติอ่ะมันมีทางที่3นั่นก็คือ ขึ้นเขา มันเหมือนมีสลิงแล้วก็ไต่ขึ้นเขา นั่นแหละแต่นี่ไปทางปกติที่มันต้องหลอกเขาใช่ไหม ใช่ คือตอนแรกอะเริ่มเอะใจว่าทำไมฟ้ามันเกินแปลกๆวะ ฮะ คือตอนใส่รองเท้าไปอะแล้วมันต้องเดินลุยโคลนไว้มึง ตอนที่เลาะเขาขอกลับมาเลาะเขาก่อนเวฟมีรูปอยู่นะเวฟมีรูปหลุดทุกคนอยู่นะไม่รู้ว่ามึงมีเปล่าแต่กูมีไอ้เลาะเขามันจะมีฐานหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นฐานที่กีดขวางอะแล้วมันมีที่กีดขวางเขาเซตมาแล้วอะ คือมันต้องให้ปีนแล้วสภาพคนถ่ายรูปกูนะ คือกูได้รูปหลุดมา คือแบบหน้ากูเมนมากเล่าต่อสิคะ นั่นแหละก็คือรองเท้าเปียกปอนและเป็นรองเท้าที่แบบมึงเข้าใจปะ ใช่ มันราคาค่อนข้างสูง เจอหน้าฐานเลยฐานอีกป่าหนึ่งอะก็คือแบบต้องไต่เชือกข้าม แล้วทีนี้ไอโคลนไอตรงโคลนไอตรงนั้นน่ะที่เราต้องลุยอะเราต้องลุยน้ำอะแล้วทีนี้กูเดินไปกูเดินโคลนอะมันนิ่มมากกูรู้สึกว่ามันจะมีตัวอยู่ไว้มือ หลังจากผ่านแอ่งน้ำตรงนั้นไปอ่ะเราก็จะไปแถบทะเล นั่นแหละก็คือแบบฟ้าคือมากแบบน่ากลัวเป็นในหนังอะคือแบบตรงนั้นถ่ายหนังได้เลยตรงนั้นอะพอเดินไปสักพักเว้ยฝนเริ่มตกลงมาโอเคจ้ากระเทยยังไงจ้า คือฝนมันมากับลมทะเลอ่ะคือตอนแรกฝนมันไม่ตกแรงเลยเว้ย ใช่ แต่พอไปแถบทะเลอ่ะ น่ากลัวบอกเลยน่ากลัว มันสงคราม ตอนนั้นจะไปปลูกป่าแหละมีแผนว่าจะนักเรียนไปปลูกป่าใช่ ในละมึงปลูกป่าฝนตกแรงมากกูเอาโทรศัพท์ไปด้วยไง โทรศัพท์ไปด้วยอีนี่มันไม่เก็บโทรศัพท์ค่ะ แล้วทีเนี้ยกูแบบไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันเปียกหรือเปล่าไง ฮะ คือแล้วเราก็ฝากในกระเป๋าอ่ะมันก็มีโทรศัพท์ที่เราแอบเอาไว้แล้วเราก็เอากระเป๋าไปให้ที่มันจะมีรถให้ฝากเก็บของอยู่ฮะ แล้วถึงค่ายอ่ะที่โทรศัพท์เปียกปอนเวอร์แต่ยังใช้ได้อยู่นะ ฮะ รู้สึกว่ากูรอดแล้ว อะไรอย่างงี้แล้วพอพาไปพักนึงอ่ะฝนหยุดตกแล้วเขาก็พาออกไปเล่นน้ำทะเลเว้ย ใช่
มันสนุกนะเพราะว่ามีคนตีกลองด้วยแล้วก็มีอาจารย์ไปด้วยที่ครูไปเล่นนะกูจำได้เลยเล่นชักเขยอเล่นชักเขยอแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ไปเข้าเฟรมกล้องใช่ไหมก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันวันนั้นอะมีรูปอยู่เดี๋ยวแปะให้ดูเลย โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายคุยกันจะชั่วโมงนึงแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายมึงเจอกัน A few moments later. Hello girl คิดถึงมาก ตอนนี้ก็คือแบบกินขนมไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ไปด้วยแปลกใหม่ปะละมึง อ๋อไม่แปลกมึงชิลไงชิล ชิวมึงรู้สึกไงบ้างมึงไปวันนั้นอะไปเข้าค่ายวันนั้นอะ เราไปกัน3 วันใช่ไหม ใช่ ตอนแรกที่เราไปเว้ยคือเราไปส่วนขัดก่อนก็ชิลแหละแล้วไปใช่ไหมพอถึงค่ายทหารเราก็ต้องไปแบบไปยืนตากแดดแต่ตรงนั้นอะกูก็เริ่มแบบเริ่มร้อนไงแล้วพอไปตรงนั้นอะพอไปเข้าค่ายทหารใช่ไหมมันก็จะมีแบบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะความที่แบบเราต้องไปตากแดดแล้วมึงแล้วกระเป๋าก็ตากแดดแล้วมีของในกระเป๋าเต็มไปหมดเลยอะกูแบบเริ่มไม่พอใจแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือของวันแรกอะเป็นด้วยความที่แบบทุกคนอะแม่งต้องลงไปรวมกันข้างล่างตอนกลางคืนแต่กูอะอาบน้ำไม่ทันด้วยคือกูเป็นคนที่แบบอาบน้ำช้ามากวันนั้นกูสระผมด้วยมึง กูอาบน้ำไม่ทันอ่ะแล้วลงไปช้ากูโดนพี่ทหารทำโทษเลยคือแบบมึงเข้าใจฟิลว่าตอนนั้นกูแบบจะร้องไห้เลยคือแบบกูอาบน้ำเพิ่งเสร็จใช่ไหม ใช่ กูก็ต้องลงไปกิ้งบนพื้นนี่แหละแต่มากเลยมึงแต่กูก็แบบกูก็ไม่ได้จะอาบน้ำใหม่นะ กูจำได้ว่าวันนั้นอ่ะมึงโดนลุงทำโทษกูเห็นอยู่แล้วมึงลงไปกิ้งอีตอนนั้นตอนแรกกูจะขำนะแต่ก็แบบมึงแต่มันก็ไม่ควรหน้าขำแต่กูขำไปแล้วอ่ะ แล้วแบบข้าวเขาก็ไม่ได้อะไรนะแบบข้าวเหมือนกับข้าวโรงเรียนเราแหละแต่ว่าความแบบมากเลยล้างจานคนล้างจานแล้วแม่งต้องกินจานที่ร้านเลยต่อใช่ปะก็อย่างนี้แหละแล้วมันมีอีพวกที่แบบแม่งล้างจานไม่สะอาดเว้ยวันนั้นเป็นวันที่มีโดนัทใช่ไหมวันที่มีโดนัทแม่งก็จะมีแบบคราบโดนัทติดจานเว้ยแล้วพอไปล้างจานแม่งไม่ล้างไม่สะอาดกันวันถัดไปที่มีข้าวใหม่แม่งมีคราบโดนัทติดจานอยู่ข้าวไม่ลงเลยตอนนั้นข้าววันนั้นถามว่าแย่ไหมไม่แย่เลย ไม่แย่แต่ว่าความสะอาด0 คะแนนเลยเพราะว่าเราล้างกันเองไงแต่อาหารอร่อยนะวันที่2น่าจะเป็นอาหารทะเลปะซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ต้มจืดที่นู่นก็อร่อยอยู่เนาะใช่แต่กูประทับใจที่ทหารอย่างนึงมากเลยคือปกติเขาจะเป็นคนใจร้ายใช่ไหมมึงแล้วคราวนี้ประมาณวันสุดท้ายหรือว่าก่อนวันสุดท้ายนี่แหละคือแบบกูไปล้างจานคือกูกินเสร็จที่หลังเลยใช่ป่ะแล้วกูเดินต่อแถวล้างจานพี่ทหารเขาเร่งคนข้างหน้าวิแล้วก็ให้กูล้างแบบสบายชิวๆเดี๋ยวตอนนี้กูขอแกะขนมก่อน ขนมอะไรเนี่ยกูหิวกลางวันกูยังไม่กินข้าวเลยพอวันที่2ใช่ไหมกูจะเล่าเลยวันที่2โคตรสนุกเป็นวันที่สนุกที่สุดแล้วคือเขาจะให้เราเดินไปตรงแถวทะเลเราต้องเดินไปนี่ก่อนไม่ใช่เหรอเดินเลาะเขาไม่ใช่เหรอใช่เดินเลาะเขาก็แบ่งเป็น2 กลุ่มคือกลุ่มที่ปีนเขากับกลุ่มที่ต้องเดินไปตามป่ากลุ่มที่เดินไปตามป่าเนี่ยมึงกูเห็นแล้วแบบรองเท้าเปื้อนทุกอย่างเปื้อนไปหมดเลยไอตอนเลาะเขามึงจำรูปหลุดมึงได้ปะอ้าปากอยู่เหรอเดี๋ยวกูจะขึ้นให้ดูนะทุกคนอย่ามารีดรูปหลุดมึงมีทุกเซตกูแอบไปดูอยู่เราเดินเลาะไปตามเขาใช่ปะมันก็จะมีแถวที่ยิงปืนเว้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นป่าอย่างเดียวเลยคือทางลันทดมากมึงทางแบบเขาถางป่าอย่างเงี้ยแล้วแบบมีต้นไม้เต็มไปหมดคอยแทงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีที่ให้ปีนอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ให้เราลงเขาแล้วโอ้พอตอนลงเขาโคตรเสียวตื่นมากเลยมึงเสียวแม่งแบบมึงเสียวหรือเสียวยังอื่นเขาแม่งดูไม่แข็งแรงมันแบบเหมือนพร้อมจะเหยียบแล้วมันจะหล่นไปกับมึงได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราเชื่อกูแบบสากมากเจ็บมือมากแต่ว่าโคตรสนุกโคตรสนุกจำได้พอออกจากฐานนั้นปุ๊บเจอพายุทะเลพายุด้วยฝนตกแรงมากตกแรงแล้วลมแรงตกจนแบบมันโดนผิวแล้วรู้สึกเจ็บเตรียมเกงไปเปลี่ยนเล่นน้ำแล้วเกงเปียกเลยตอนนี้ทุกคนอาจจะบ่นว่าเวททำอะไรกอกแกกเปล่าค่ะกินขนมค่ะก็ขออภัยตรงนี้ด้วยเนาะเพราะมันหิวจริงๆมันแบบความหิวมันไม่สามารถห้ามเราได้เวฟ ASMR แล้วปะโอ้ใช่ไหมพอแบบหลังจากฝนตกอะไรเงี้ยเราแบบรองเท้าเปลี่ยนสีหมดเลยนะถ้าใครใส่รองเท้าเป็นพละสีขาวผู้หญิงไปคือเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีส้มหมดก็ดินมันไงแล้ววันนั้นกูกลัวมากเว้ยกลัวฟ้าผ่าใส่พวกกูเว้ยแล้วเนี่ยก็แบบรีบวิ่งเข้าที่พักเนาะก็คือแบบเป็นชุลมุนมากแล้วทีก็แบบเข้าไปอาบน้ำตอนบ่ายแล้วอี
พี่เขาพาไปทะเลแล้วไปเล่นทะเลแล้วก็ไปทำแอคทิวิตี้ต่างๆริมหาดทราย จักรยานใช่ไหมเป็นกิจกรรมประมาณวันที่ 3เลยที่เราไป วันที่2ค่ะอย่านะลูกวันที่2วันที่2 ว่ะ วันที่2ฝนตกเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยอีแดดออกแล้วทีเนี้ยก็แบบพี่เขาก็พาไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เหมือนเขาเซตสถานการณ์ให้เราอะเนาะรองเท้ากัดตีนกูเลยอะตอนนั้นแบบรองเท้าโคตรกัดตีนนะคะกับกูนั่งรถตู้กลับได้เดินไม่ไหว เออ มึงรู้มากเลยอ่ะคือก่อนที่เขาจะเดินไปทะเลใช่ปะ อ่าฮะ เขาก็จะให้ไปนั่งรวมแถวกันอย่างที่มึงบอกอ่ะ ใช่ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะเข้าแถวช้าเลยนี่แหละ ใช่ เขาสั่งแถวกูอ่ะให้กลิ้งเว้ย ฮะ ตอนนั้นอ่ะฝนตกน้ำขังอ่ะกูเพิ่งเปลี่ยนชุดมาใหม่อ่ะคือชุดแห้งมากอ่ะต้องกลิ้งแล้วชุดกูก็เปลี่ยนอีกรอบนึง เอออ๋อแล้วก็วันที่2ได้กินอาหารซีฟู้ดแต่ว่าวันที่2อะสนุกมากนะเว้ยวันที่2คือแบบเป็นคืนที่สนุกมากไอ้ทุกคนคือสัญญาณ มึง ไม่ใช่เน็ตกู มึงไปแล้วว่าโอ้ เน็ เน็ ต ตมึงไปอยู่ดีมึงก็เงียบไปเลยค่ะ เน็ตมึงอ่ะอาหารอร่อยมากวันที่2 อ๋อตอนเย็นใช่ไหมเป็นอาหารทะเลมีกุ้ง Yes แล้วก็มีหอยนางรม ใช่อร่อยมากคือแบบความที่กูเป็นคนที่ชอบกินกุ้งอ่ะกูเบิ้ล4 จานวันนั้นอะกูเบิ้ล4 จานวันนั้นที่กูแบบซัดแหลกเลยเหมือนกูเก็บกดที่กูแบบไม่ได้กินกุ้งมานานอะกูกินแล้วกูกลับมาจากค่ายกูอ้วนเลยวันนั้นอะกูเริ่มอ้วนเลยวันนั้นอะเพราะว่ามันอร่อยที่สุด เหนื่อยอ่ะเวลาเหนื่อยๆแล้วมากิน ใช่ ของอร่อยแม่ง ใช่ อร่อยกว่าเดิม แล้วคือวันที่2ปุ๊บเขาก็มีกองไฟใช่ไหมอะไรนะกองไฟกิจกรรมกองไฟ ใช่มีตอนนั้นไงมึงตอนที่แบบเขาจะเปิดเพลงให้เราเต้นกันไหม อ๋อ มึงจำได้ว่ามึงมาเต้นกับกูอะ จำได้แต่วันนั้นกูเต้นฮามากถามนุชได้วันนั้นกูเต้นฮามากนุชใช่ไหม กูก็เต้นกับมึงอ่ะเห็นมึงทำท่าอะไรกูก็ทำตาม เหมือนกูเต้นแบบเหมือนเก็บกดอะเหมือนกูเต้นมันมากวันนั้นกูตีลังกาด้วยวันนั้นนะจำได้ปะกูตีลังกาแล้วกูก็นอนท่าสวรรค์ลาดลิซ่าแล้วกูเต้นวันนั้นกูชวนพวกเพื่อนกูพวกเพื่อนอ่านลากกันไปเต้น A few moments later. ไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรนะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ใช่พิพิธภัณฑ์สระน้ำกูไม่ได้ไปเลยวันนั้นกูบอกว่ากูอยู่ในรถอย่างเดียวเพราะกูเหนื่อยเพราะกูไม่จะไปไหนแล้วกูไม่ไปไหนกูรอกลับบ้านอย่างเดียว ฝนตกลินๆด้วย ฝนตกลินๆ ตอนแรกอ่ะที่แบบเราไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกูก็นึกว่าเดี๋ยวไม่ได้เจอพี่ทหารเขาแล้วอ้ายดีจังเลยความสุขจังเลยจบกันไปสักทีปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บอีพี่ทหารก็โผล่มา บอกมึงต้องมาเจออะไรอีกเนี่ยใช่ไหม กูมาเจอเขาอีกรอบนึงเนี่ย สนุกกูจะบอกว่าวันนั้นสนุกมากแล้วกูก็กลัวพี่ทหารด้วยพอหลังๆพี่เขาก็แบบพี่เขาก็ดูเป็นมิตรกับเราอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้ว โหดอ่ะ ใช่ หลังๆเขาก็แบบดูใจดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ขอขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะมึงไว้เจอกันกูจะชวนมาเมาส์อีกนะบ๊ายบายจุ๊บโอเคนะทุกคนวันต่อมานะคะ อีกหลายวันเลยกว่าจะได้คิวคนนี้นั่นคือโฟกค่ะดูสิจะรับสายฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้คือแกล้งวะเนี่ย ไม่ใช่คลิปแกล้งก็คือจำคอนเทนต์ได้ไหมที่วันนั้นแกสละสิทธิ์คิวนั้นไปแล้ววันนั้นฉันโมโหมากแกจำได้ไหมว่าคอนเทนต์ที่เราจะถ่ายวันเนี้ยคืออะไร คลิปไม่นี้ปะ เข้าค่ายจะบอกคุณผู้ชมว่าเรารู้จักโฟกได้เพราะวันเข้าค่ายของโรงเรียน ใช่ แล้วคนดูถามว่ารู้จักกันได้ไงก็อยู่สีเดียวกันสีเขาเรียกสีหรือหมู่วะ เขาเรียกว่าหมู ไหนโฟกลองเล่ามาให้หน่อยสิว่า ตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราไปไหนบ้างจนถึงวันสุดท้าย ก็คือตอนแรกอะไปกับเพื่อนอยู่ อ่ะฮะ ยังไม่รู้จักกันไงตอนนั้นอะ อ่ะฮะ ไปกับเพื่อนอยู่ไปกัน4-5 คนตอนนั้นอะทุกแบบไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กัน อือฮึ ถ้ามีอยู่ตอนหนึ่งเลยดูไหมครับแม่ ทำอะไร จะสั่งกับข้าวใช่ไหมบอกว่าเอากะเพราแก้วหนึ่งครับ กะเพราแก้วหนึ่ง ข้าง อีบ้ากะเพราแก้วหนึ่งอะไรกะเพรากล่องหนึ่ง กะเพราแก้วจะบอกเอาน้ำแก้วนึงก็ตอนแรกก็คือแบบเข้ากลุ่มอยู่ก็งงอยู่ไปต้องไปตรงไหนบ้างเว็บก็อยู่แถวตรงแถวหน้าปะก็ตอนแรกใช่ไหมที่เจออะเขาให้ทำกิจกรรมอะไรกันไม่รู้แปะมือกันนะ อ่ะฮะ ก็เล่นไปแต่พักหนึ่งก็คือแบบด้วยความในใจว่าแบบจะมีเพื่อนใหม่ว่ะอยากหาสังคมใหม่ๆดูอะไรบ้างก็เลยแบบไปทักคนแรกก่อน อือฮึ เขาก็รูปร่างที่แบบตัวสูงใหญ่อะไรเงี้ยอวบๆหน่อยอ่ะ อวบๆหน่อย ก็เลยลองไปทักเขาดูเขาชื่อว่าเอิร์ธนะ เอิร์ธอ๋อ ต่อจากนั้นใช่ไหม อือฮึ ก็เลยแบบเขาก็แบบจับกลุ่มกันอะไรอย่างงี้แบบมั่วซั่วหมดเลย ใช่ ก็เลยแบบ ตอนแรกอะเห็นหน้าเว็บใช่ไหม อือฮึ ไม่กล้าทักเลย ไม่กล้าทัก กลัวแบบไม่เข้าเนี่ยเลยอ่ะแบบน่าจะทรงหญิงอ่ะ อ๋อ ก็เลยแบบไม่กล้าอีกใจหนึงก็คือแบบอยากมีเพื่อนใหม่ไง อ่า ก็เลยแบบลองทักดูเพื่อนคนแรกเลยที่เป็น LGBTQ LGBTQ ก็เลยลองทักดูปรากฏว่าเขาแบบ
ก็ไม่ได้ยิงนะที่คิดนี่หว่าคงเป็นแค่แบบคิดไปเองอะไรอย่างงี้ เออ แต่เคยคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วโฟกมันบอกว่าเคยเห็นเวฟที่โรงเรียนก่อนหน้านั้นเคยเห็นแต่ก็คือตอนนั้นยังไม่ใช่เพื่อน เวฟนี่คือแบบวีนหนักอะก็เลยแบบไม่กล้าทักตอนที่เข้าค่ายนี่แหละ ก็ ตะ เอ็น โกน จ ว่า อย ดีมากอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะวันแรกเรารู้สึกว่าเหมือนทางค่ายเขาจะให้ทำอะไรสักอย่าง ทุกสีเลยให้ทำเกี่ยวกับทำโครงงานเป็นกระดาษต่อขึ้นไปต่อห้ามล้ม แล้วทีเนี้ยสีเราเลยนะสีเดียวเลยนะแต่ละสีเขาจะให้ตัวแทนออกมาพูดว่าโครงงานเนี้ยแต่ละสีเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงประมาณเนี้ยแล้วสีเราไม่มีใครพูดเลยตอนแรกอะเวฟจะไปพูดใช่ไหมแล้วที่แบบอุ้ยกูอายมากแล้วทีเนี้ยใจเราก็คิดว่าอยากจะไปแต่อีกใจหนึงก็คือแบบไม่เอาไม่ไปดีกว่าอายใช่ไม่ไปสีเราก็โดนลงทำโทษโดนแบบหนักมาก ได้โดนหนักอะบอกเลย ใช่ ไม่ไปอะ วันแรกมันมีอันนี้แล้วเขาจะมีกิจกรรมให้เราทำอะที่แบบว่าตัวเปียกทั้งตัวแล้วเวฟเกลียดเกมไหนมากที่สุดรู้ปะพี่เขาจะชอบสั่งให้เราแบบหมอบแล้วเราต้องหมุนตัวเกลียดมากเลยเพราะว่าตอนนั้นนะคือแบบขากูจะหลุดแล้วตอนนั้นโดนทำโทษได้วยมั้งแต่จะบอกว่าวันนั้นอะโคตรมันอะ โคตรมัน ไอ้ปาร์ตี้แล้วประเด็นมันคือเพื่อนเราแบบ ฮะ จะบอกว่าโคตรมันอะใส่เต็มอะแต่ตัดมาที่โฟไม่กล้าเต้น วันแรกจะเล่าให้ฟังวันแรกเว็บจัดเต็มเลยใครจำทรงเว็บนั้นอะทรงที่เว็บชอบใส่แว่นนั้นแล้วเดียวเว็บใส่ชุดนอนอะทรงซ้อเลยตอนนั้นเหมือนรู้สึกว่าจะชวนโฟกไปเต้นด้วยแล้วเดียวก็แบบไอ้โฟกไม่เอาเราไม่เอาเราเต้นไม่เป็นทีเนี้ยทิ้งไอ้โฟกเลยทิ้งโฟกเลยแล้วทีเนี้ยไปหากลุ่มเพื่อนที่เราอะรู้จักคือตอนแรกเราเดินไปหามันแล้วทีเนี้ยเราแบบเดินไปหามันเราจะไปหามันอยู่แล้วมันลากเราเข้าไปเอง เราก็เต้นสุดแรงอ่ะแล้วแบบตีลังกาแล้วจังหวะนั้นอ่ะคือสภาพอากาศวันนั้นก็คือแบบมันร้อนสุดใครมาเล่านะกูมาเล่าเหรอ เราตัดมาวันที่2ใช่ไหม วันที่ วันที่2ก็แบบเดินทางไกลไง 2เดินทางไกลใช่วันที่ 2เดินทางไกลปีนเขา เขาเรียกว่าเดินอ้อมเขา เดินอ้อมเขาเดินอ้อมเขาทางดีๆไม่มีไปชอบเดินอ้อมเขามันแอดเวนเจอร์ แล้วเสร็จแล้วใช่ปะมันจะมีอยู่2ทางเขาบอกแล้วนะเขาแบบมันอันตรายทางนั้นอะบอกผู้แบบนี่ไงแบบอยากชนะใจตัวเองไงจะบอกว่าแบบเป็นคนที่แบบโคตรกลัวความสูงเนี่ยนะ ถึงไว้ป้าสรุป ถึงไวนะแต่มันก็แบบทางมันโคตรเขียวอะมีแต่ป่าแล้วก็มีหนามอะเต็มไปหมดเลย โอ้โหทางที่เราจะไปเจอนั่นก็คือทะเลทุกคนมันตกมาแล้วทีฟ้ามันก็ผ่าแรงมากแล้วฉันกลัวมาก ใช่ไหม แบบเละอะทุกคนอะ เพื่อนมันบอกว่านางบอกว่าเนี่ยทำไมไม่คุยกับเราไม่รอกูบ้างเลยเหมย์มึงห่วงแต่ผู้ชายเหมย์เพื่อนที่เพื่อนนั้นมึงทิ้งไปแล้วอย่างเงี้ยเรื่องเงี้ยพอเราเดินถึงหอเสร็จใช่ไหมแล้วเนี่ยฝนมันก็หยุดตกอ้าวอีกวนตีนะอะไรอย่างเงี้ย ฝนคือแบบกวนตีนจัดๆเลยอะคือแบบไปถึงหอปุ๊บหยุดตก พี่ทหารก็พาเราไปแอคทิวิตี้เล่นตรงทะเลตรงช่วงประมาณตอนบ่ายๆเย็นๆแล้ววันนั้นก็คือแบบมีกิจกรรมตรงทะเลด้วยชักเขยอจำได้เลยมีรูปอยู่ฉันมีรูปอยู่ทุกคนอยู่รูปกวนหลุดสุดแล้ว ก็หลุดอยู่นะแต่ว่า อยู่ แต่ก็แบบมันมีรูปหลุดอยู่แหละในรูปนั้นอะ แจกฟิลโมเมนต์แล้วคืนนั้นไอ้พวกมันปัดแมลงให้เวฟแล้วทีนี้ก็คือแบบแมลงมันแบบมันเยอะอะถ้าใครใส่สีขาวจะซวยวันนั้นอะเพราะว่าก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะมีไฟเรืองแสงก็ไม่รู้ไง เต็มเลย ใช่ วันนั้นน่ะจะบอกว่าเอ็นตัวไปหาไอ้โฟกเลยจ้ะนอนง่วงนอนตักมาเลยจ้ะง่วงฉันน่ะได้นอนตักแกได้ละคืนนั้นนะแกไม่รู้ อะไรไม่รู้ถ้ารู้เนี่ยคือแบบแค่ปัดหนีเลย อะไรไม่ต้องปัดหนีมันคิมิโนโตะ ปัดหนีเลย อย่าปัด มันเป็นฟิลโมเมนต์ที่ ไม่กล้าพูด วันที่2อะคือแบบอะไรรู้ไหมมันมีช็อตหนึ่งไว้ที่แบบไม่เอาลองแต่เนี่ย ฮะหลอกไต้อ่างเลยเหรอเดี๋ยวฉันหลอกไต้อ่างยังไงตอนปัดแมลงไงตอนนั้นก็คือแบบคิดดีไม่ได้หรือด้วยความที่แบบเป็นผู้ชายอะ ปุ๊บแล้วทีนี้ไปมองหน้าไอ้โฟกเงยหน้าไปมองโฟกตามันมีเสน่ห์มากแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในดวงตาในไอสตาร์มันนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยมีเสน่ห์ความรู้สึกไงรู้สึกมีเสน่ห์มันมองปุ๊บแล้วตามันดูแบบเหมือนชอบโปรยเสน่ห์ให้คนอื่นอะแต่ก็แบบเป็นโมเมนต์ที่ดีแต่ต้องพูดว่าดีทำปากแบบนี้นะคะดี แล้ววันที่3กลับบ้านแล้วเล่าที่สายบ้านแล้ว ไปที่ไหนบ้าง ก็คือแบบไม่ได้แลกอะไรกันแล้วไง เวฟถ้าได้โทรศัพท์เรามาแลกเฟซแลกไลน์กันไหมแล้วในใจกูคือแบบมึงคิดอะไรกับกูปะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย แต่แบบตอนนั้นเห็นแบบเพื่อนเขาแลกอะไรกันแล้วเงี้ยแลกกับแกก็ถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนั้นอะก็แลกก็เลยแบบก็แลกตามบ้างอะไรเงี้ยแรกเลยนะเนี่ยที่แบบเป็นเพื่อน
ตอนแรกเลย เฮ้ยดีใจนะดีใจเหมือนกัน ตอนนั้นเราถึงโรงเรียนประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นเนาะประมาณนั้นน่ะก็คือเราอะด้วยความที่เราเป็นเด็กหอนอนโรงเรียนใช่ไหมเราก็แบบรอผู้ปกครองมารับแล้วทีนี้ก็คือโฟกมันทักมามันทักว่าอะไรแกทักว่าอะไรจำได้ไหม ถามว่าถึงงานยัง ถึงบ้านยัง เพราะว่าตอนนั้นน่ะเห็นเว็บว่าแบบยังไม่มีใครมารับเลย แกเห็นเขาเหรอ เห็นไกลๆเรื่องความเป็นห่วงไง เห็นไกลๆเห็นตรงไหน ตรงเสาอะ เสาได้วะเสาวังโพมันก็จริงๆอะแต๊บ เสามึงดูดิ ฝากผลงานหน่อยที่จะมีอะไรเร็วนี้หน่อย ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นบุ๊กนะครับ Facebook แล้วก็ไอจี Facebook มี IG ด้วยใช่ไหม มีไอจีด้วยครับ ไม่ต้องหรอก for ไอจีอะ for in love with me ก็พอแล้วป่ะ ไม่โอเคครับ ก็อย่าลืมไอ้นี่นะกดติดตามโบกด้วยนะครับ โอเค ครับผมเจอกันครับผม ครับ โอเค จบแล้ว คนสุดท้ายจบแล้ว วันนี้กว่าจะได้คิววันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 ทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบายขอบคุณจ้าด้วยนะไปกัน Wave Nersy Channel